แม่งขึ้นไปแล้วตีลังกาตอนนี้ทีมงานสเกลของ S Team GoPro จะมาทำการสำรวจเครื่องเล่นในสวนน้ำ Cynical World กันนะครับเล่นเครื่องเล่นทุกอย่างให้ได้มากที่สุดแล้วก็เรทว่าความมันความเสียวมีกี่กะโหลกนะครับเดี๋ยวไปดูกันยังเดี๋ยวโอ้คือยังไงต้องมีขบวนรู้สึกเทได้ปะตุ๊บต่อมตื่นเต้นไม่ได้เล่นนานแล้วเช่นหน้าเลยมั้ยกูบอกงี้นะกูเล่นเครื่องนี้เครื่องสุดท้ายแล้วไม่ลงตรงนี้ให้พอใจนั่งได้เลยนั่งได้เลยครับแต่ทีเล็กนิดนึงเขาไม่ให้รู้สึกปลอดภัยไม่รู้สึกอันตรายตลอดเวลาเข้าใจป่ะไปแล้วแค่พี่ค่อยๆไปพี่ค่อยๆไปจะปล่อยหรือยังโอ้ยพอแล้วมันไหลลงแล้วเอาแค่นี้แหละพอแล้วมันไม่มีอะไรแล้วโอ้ยพี่เอาไปเลยไม่ไหวโอ้ my god ไหลจากบ่อปล่อยมือไม่ปล่อยไม่ลงไม่ลงเนี่ยเขาไม่ลงน้ำตาไหลแล้วกูจริงน้ำตาตอนที่ไปคันเดี๋ยวชิบเองมันไหลจากเบาะใช่ไหมโอ้จะขึ้นแล้วจ้า let's go เอาอีกแล้วมันมาอย่างนี้อีกแล้วน่ารักค่ะมันมาแล้วความเวียนหัวหนูกูเนี่ยนั่งหันหลังด้วยซ้ำขอยาดมเลยไม่ไหวแล้วเอ็นดูลัมนะครับเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยความมัน5 เต็ม 5ความคลื่นไส้6 เต็ม 5หมุนแล้วไอ้เฮียเริ่มแกว่งแล้วโอ้เริ่มหมุนแล้วไอ้เฮียว้าไอ้เฮียตัวคลื่นไส้เลยเรามันหมุนกลับโอ้มันเหวี่ยงแรงนะเราไปเล่นไปเราต้องขึ้นสู่ดาวลอยอ่ะไอ้เต้อ้วกอ่ะนี่ว้าวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วแม่งจะปีนคือถ้าอยากให้แจอ้วกนะ แม่งต้องหลอกมาเล่นอันนี้แล้วบอกว่าเบาแจมันแต่ว่ามันมาพร้อมความขึ้นไส้ไอ้เหี้ยโคตรมึนอะบอกเลยบอกว่าเหมือนคนใจเราจะแตะขอบฟ้านะครับโอ้โหแม่โอ้โหนี่ถ้าอ้วกพุ่งทั้งมือทั้งมือเราอ่ะโอ้โหแม่สูงเท่านกบินโอ้โหไอ้เหี้ยเสือกว่าบันจี้ที่ไม่รู้ไงว่าขึ้นแล้วเป็นยังไง ตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกัน ลงอยู่กับที่แม่งขึ้นแล้วตีลังกาเฮ้ยวิวสวยอ่ะข้างบนนี้วิวสวยนะโอ้โหแต่อันนี้พี่แจเล่นได้เพราะว่ามันไม่เหวี่ยงมากเสียวเล็กน้อยแต่ว่าข้างบนวิวสวย โดนน้ำค่อยสดชื่นหน่อย มุดนะครับมุดแล้วมองกล้องไว้ชูแขนไว้พอใจไปรู้สึกยังไงบ้างครับพี่แจที่โดนไล่ออกจากเฟรม ไอ้ดอกเดียว ไอ้ดอกเดียว อันนี้คือโดนไล่ออกจากเฟรมครั้งแรกในชีวิต ถูกต้องครับ รู้สึกว่าเราเป็นตัวรองนะครับ